กลางผืนแผ่นดินภาคใต้เมื่อเสียงปี่กลองดังขึ้นท้องทุ่งว่างๆก็กลายเป็นโรงละครทันทีชายหญิงสวมมงกุฎนกสะพายหางสีสดยกมือประนมช้าๆก่อนจะเหยียดนิ้วยาวออกไปรับแสงไฟท่ารำทุกท่วงท่าไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อความสวยงามเท่านั้นแต่มันคือภาษาเก่าแก่ที่ใช้พูดกับทั้งคนและครูบาอาจารย์ที่มองอยู่จากอีกฝั่งหนึ่งของเวลาสำหรับคนใต้โนราไม่ได้เริ่มต้นบนเวทีหรูแต่มันเริ่มในโรงครูเล็กๆกลางหมู่บ้านบนพื้นดินที่โรยผงธูปและเหรียญเล็กๆเป็นการบอกกล่าวถึงครูโนราและบรรพบุรุษว่าวันนี้ลูกหลานจะลุกขึ้นรำต่อหน้าท่านอีกครั้งเสียงร้องที่เหมือนบทสวดผสมเพลงกล่อมเด็กจังหวะเท้าที่กระแทกพื้นซ้ำๆเหมือนกำลังปลุกแผ่นดินให้ตื่นขึ้นมาเป็นพยานว่าความเชื่อของคนกลุ่มหนึ่งยังไม่เคยขาดตอนปลายปี 2564 ศิลปะการรำโนราศิลปะที่เคยมีแค่คนใต้และคนไทยบางส่วนเท่านั้นที่รู้จักถูกจารึกลงในบัญชีขององค์การยูเนสโกให้เป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของมนุษยชาติ Therefore, I would like to adopt it. And congratulations. คนในภาคใต้ทุกๆคนนะครับตั้งแต่เล็กจนโตจะต้องได้ยินเสียงดนตรีโนราปีทับโมงกรองจากการแสดงโนราโรงครูซึ่งประจำอยู่ในแต่ละหมู่บ้านทั่วภาคใต้เขาได้ยินเป็นปกติในวิถีชีวิตสามัญของเขาเพราะฉะนั้นเวลาเดือน6ถึงเดือน9เขาจะได้ยินเสียงนี้อยู่สม่ำเสมอเพราะฉะนั้นเวลาเขาไปที่ไหนถ้าได้ยินเสียงปีทับโมงกรองขึ้นมาโอ้นี่คือวิถีชีวิตของเราในภาคใต้ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันที่เราคุ้นเคยมาครับการแสดงโนราเนี่ยครับมีการใช้สรีระร่างกายที่เป็นแบบฉบับซึ่งมีความงดงามของท่าทางต่างๆเพราะฉะนั้นยืดหยุ่นของร่างกายจะเป็นส่วนช่วยทำให้ท่ารำโนรามีความงดงามและมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นนะครับปั๊บทิ้งตุ้งปั๊บทิ้งตุ้งปั๊บทิ้งตุ้งหยุดประชุมครั้งที่1ครับข้อมูลเรียบร้อยไหมถ้าไม่ร้อยกลับมาแก้เพราะว่าโนราผ่านครับข้อมูลเขาไม่สงสัยพร้อมสมบูรณ์อันที่2ก็เข้าไปอีกมีจุดเป็นบ้างที่ให้มาแก้ไม่มีครับในสุดก็เข้าโบสถ์ครั้งสุดท้าย 2564 ครับก็รอตัดสินในสุดก็กรรมการยูเนสโกก็มีมติตกลงให้โนราเป็นมรดกภูมิปัญญาของมวลมนุษยชาติครับเมื่อ 15 ธันวาคม 2564ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการทีซาวเสียงไทยสู่สากลครับวันนี้อยู่กับผมไพศาลคุณหนูครับเราอยู่กันที่ปักใต้จังหวัดสงขลาครับผมอยู่ที่นี่นะครับบ้านโนรา168ครับผมเชื่อเหลือเกินว่าบ้านหลังนี้หลายคนเคยเห็นในมิวสิกวิดีโอหรือช่องทาง YouTube ตามโซเชียลต่างๆนะครับเดี๋ยววันนี้เราเปิดบ้านให้ชมครับที่นี่คือศูนย์การเรียนรู้โนราทุกสิ่งทุกอย่างรวบรวมอยู่ในนี้หมดแล้วครับเดี๋ยววันนี้ผมพาไปชมข้างในครับตามผมมาเลยครับนี่คือบ้านโนรา168บ้านเก่าสไตล์จีนโบราณกลางเมืองเก่าสงขลาที่ถูกปรับให้กลายเป็นศูนย์การเรียนรู้วัฒนธรรมของโนราทุกมุมมองของบ้านหลังนี้เลยเต็มไปด้วยเสียงดนตรีเสียงบทร้องแล้วก็ท่ารำที่ผูกพันกับชีวิตของคนใต้ครับสำหรับคนที่ไม่เคยเห็นโนราของจริงบ้านหลังนี้คือจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆในการมาลองฟังลองเห็นแล้วก็ลองสัมผัสเสียงใต้ด้วยตัวเอง
และแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับเป็นคนที่ใช้เวลาทั้งชีวิตนะครับอยู่กับโนรา ทั้งในฐานะครูผู้แสดงผู้ถ่ายทอดให้กับคนรุ่นใหม่ จนได้รับการยกย่องเป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดงโนรา ประจำปี 2564 ขอต้อนรับผู้ช่วยศาสตราจารย์ธรรมนิตนิคมรัตน์ครับสวัสดีครับคุณครู สวัสดีครับ สวัสดีครับครูครับถ้าให้เล่าแบบง่ายๆที่สุดเนี่ยสำหรับคนที่อาจจะได้ยินคำว่าโนรา แต่เขาไม่เคยเห็นของจริง ในฐานะที่ครูเป็นผู้ฝึกสอนเนี่ยครับโนราความหมายคืออะไรครับครูครับ โนราเป็นศิลปะการแสดงพื้นบ้านภาคใต้นะครับที่มีทั้งการร ครับ ำการร้องการแสดงเป็นเรื่องแล้วก็การประกอบพิธีกรรม เพื่อชุมชนวิถีชีวิตของคนในภาคใต้ครับนังพันนาไปข้างออกได้นังพันนาไปข้างออกนังชมดอกเพราะว่ามาลา เวลาที่เราได้ยินเสียงกลองเสียงปี่โนราขึ้นมาเนี่ยครับสำหรับคนใต้เนี่ยที่เวลาเขาได้ยินนะครับครูเขาจะนึกถึงอะไรว่าเสียงแบบเนี้ยมันแทนอะไรในชีวิตของเขาครับ โอ้มันก็คือวิถีชีวิตของเขาเพราะว่าคนในภาคใต้ทุกๆคนนะครับตั้งแต่เล็กจนโตจะต้องได้ยินเสียงดนตรีโนราปีทับโมงกรองจากการแสดงโนราโรงครูซึ่งประจำอยู่ในแต่ละหมู่บ้านทั่วภาคใต้เขาได้ยินเป็นปกติในวิถีชีวิตสามัญของเขาเพราะฉะนั้นเวลาเดือน 6 ถึงเดือน 9เขาจะได้ยินเสียงนี้อยู่สม่ำเสมอเพราะฉะนั้นเวลาเขาไปที่ไหนถ้าได้ยินเสียงปีทับโมงกรองขึ้นมาโอ้นี่คือวิถีชีวิตของเราในภาคใต้ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันที่เราคุ้นเคยมาครับนั่นคือลมหายใจของคนภาคใต้ครับ ครับผมอยากจะถามครูว่าโนราเกิดขึ้นในบริบทแบบไหนครับของคนใต้ในสมัยก่อน ศิลปะการแสดงโนรานะครับเป็นการแสดงประกอบพิธีกรรมนะครับเรามีโนราเนื่องจากว่าคนภาคใต้ทุกคนนะครับเชื่อในเรื่องของวิญญาณบรรพบุรุษนะครับว่าตายายของเราทั้งครูหมอตายายที่เป็นโนราหรือว่าไม่เป็นโนราเชื่อว่าบรรพบุรุษนี้สามารถจะมาพบปะกับลูกหลานได้นะครับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเพราะฉะนั้นเราต้องมีการเชื้อเชิญวิญญาณเข้ามาประทับทรงตัวแทนบรรพบุรุษเพื่อจะพบปะลูกหลานนี่เป็นความเชื่อ ซึ่งมีการปลูกฝังในครอบครัวของคนภาคใต้มาตั้งแต่ยาวนาน ซึ่งความเชื่อเหล่านี้ก็มีความยั่งยืนและก็เหนียวแน่นอยู่ในภาคใต้ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราเชื่อในเรื่องของวิญญาณบรรพบุรุษเพราะฉะนั้นเลยต้องมีศิลปะการแสดงโนราเพื่อจะมาร้องเชื้อเชิญวิญญาณบรรพบุรุษให้มาประทับทรงและมาพบปะลูกหลานเพราะฉะนั้นนี่คือการแสดงโนราก็คือศิลปะการแสดงประกอบพิธีกรรมเพื่อจะเชื้อเชิญวิญญาณบรรพบุรุษมาพบปะลูกหลานนี้ฉะนั้นเมื่อเรามีความเชื่อเหล่านี้ศิลปะการแสดงโนราเลยอยู่ควบคู่กับคนภาคใต้มาเป็นเวลาช้านานตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันไม่น้อยกว่า400 ปีนะครับถ้าว่าจะสืบหาหลักฐานก็สมัยอยุธยาตอนปลายที่มีหลักฐานเกี่ยวกับเรื่องท่ารำบ้างหรือว่ากระบวนการสืบทอดหรือการแต่งกายที่มีหลักฐาน เพราะฉะนั้นนี่คือความยั่งยืนและเหนียวแน่นในวิถีชีวิตของคนภาคใต้ที่เกี่ยวข้องกับศิลปะการแสดงโนราครับนี่นะครับคุณผู้ชมวัฒนธรรมเกี่ยวกับความเชื่อประเพณีนะครับที่สืบทอดกันมาของคนใต้ทีนี้เกี่ยวกับเรื่องดนตรีครับคุณครูครับดนตรีเนี่ยดนตรีมโนราเราจะเห็นว่ามีโมงชิงทับกลองซึ่งมันจะแตกต่างกับดนตรีของภาคต่างๆยังไงครับเครื่องดนตรีภาคใต้นะครับเป็นเครื่องประกอบจังหวะเป็นสำคัญนะครับเช่นมีทับตีกับมือกลองไม้แล้วก็ปีดำเนินทำนองอย่างเดียวแล้วก็มีโมงชิงแล้วก็มีเตะโดยเฉพาะเตะก็เป็นเครื่องดนตรีสำคัญกันเป็นเครื่องดนตรีเหล่านี้นะครับบรรเลงจังหวะที่สนุกสนานกระชับหนักแน่นแล้วก็ทันอกทันใจมันถึงสะท้อนวิถีชีวิตสำเนียงภาษาแล้วก็นิสัยของคนภาคใต้แล้วก็สอดคล้องกับธรรมชาติด้วยเช่นว่าคลื่นภาคใต้จะซัดปึ้งปึ้งปึ้งนี่ เครื่องดนตรีเป็นโนราหลักๆนะครับก็จะมีทั้งหมด4ชิ้นถึง5ชิ้นนะครับก็ตัวแรกก็จะเป็นทับนะครับทับนี่ก็จะเป็นเครื่องดนตรีดำเนินจังหวะนะครับเป็นตัวนำจังหวะให้กลองนะครับกลองมีหน้าที่ตามส่วนโมงนี่ก็เป็นตัวคุมจังหวะตัวหนึ่งนะครับจับความเร็วไว้ประมาณนี้ครับส่วนปีก็จะเป็นเครื่องบรรเลงทำนอง
นะครับเป็นเพลงขึ้นมาแล้วก็จะมีตัวช่วยขึ้นมาเสริมก็คือซอนะครับซอก็จะเป็นซออู้นะครับแต่ก็มาเปลี่ยนสายจากเป็นสายเชือกธรรมดาก็จะเป็นสายกีตาร์นะครับสายกีตาร์ไฟฟ้าหรือสายกีตาร์ปูงนี่นะครับเพื่อจะทำให้เสียงมันแหลมมากขึ้นนะครับมีรสกลมกล่อมขึ้นนะครับแล้วก็จะมีแตรนะครับเป็นตัวเคาะจังหวะดนตรีมโนรานี้ก็จะแตกต่างกับดนตรีภาคอื่นนะครับถ้าพูดง่ายๆก็คือเป็นเจ้าแห่งจังหวะนะครับเพราะว่าดนตรีภาคอื่นเนี่ยนางรำจะฟังดนตรีนะครับส่วนมโนราจะแตกต่างกันที่นักดนตรีต้องดูคนรำครับผมถึงก็เรียกว่าเป็นเจ้าแห่งจังหวะเมื่อคนรำเปลี่ยนท่าหรือว่าเปลี่ยนบริบทคนนำก็คือทัพต้องเปลี่ยนจังหวะตามให้ทันทัพหนึ่งเราต้องใช้ประสบการณ์ในการตีแล้วก็อ่านท่าให้ออกเพราะว่าเหมือนมโนราบางทีเนี่ย10 คนเนี่ยครับ10 คนจะรำไม่เหมือนสักคนหนึ่งบริบทของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันอีก ผมเล่นโมงครับตีโมงครับโมงเป็นเครื่องดนตรีที่ดำเนินทำนองจังหวะของโนราครับหรือสามารถเทียบคีย์เสียงของผู้รำได้ครับผมเป็นนางรำมาก่อนครับก็คือฝึกรำมาก่อนตั้งแต่ถ้าจำความได้ตั้งแต่อนุบาลครับแต่เริ่มกลับมาจริงจังตอนม.1 มัธยมศึกษาปีที่1ครับก็ตอนนั้นมีลูกศิษย์ของอาจารย์ธรรมนินิคมรัตน์ครับได้ไปสอนอยู่ที่นั่นซึ่งเป็นอีกหนึ่งคนที่มีความรู้ความสามารถเกี่ยวกับโนราครับแล้วก็ผมก็เป็นอีกหนึ่งคนที่มีความถนัดแล้วก็ความชอบในโนราอยู่แล้วด้วยครับก็เลยเข้าไปอยู่ในกิจกรรมตรงนั้นแล้วก็เรียนรู้ด้านการรำแล้วก็ทางด้านดนตรีครับทั้งปู่ย่าตายายก็เป็นคนรุ่นเก่าที่สืบทอดเชื้อสายโนรามาแล้วด้วยครับจนตกทอดมาถึงรุ่นหลานซึ่งสิ่งเหล่านี้ครับเหมือนกับเป็นรากเหง้าวิถีชีวิตที่ผนวกกับคนรุ่นใหม่และคนรุ่นเก่าให้อยู่เข้ากันได้ครับนางรำก็ต้องมีไหวพริบปฏิภาณในการฟังของจังหวะดนตรีถ้านางรำกับดนตรีแยกทางกันเหมือนกับมันก็ไปคนละทิศคนละทางความถนัดแล้วก็การฟังดนตรีของนางรำว่าคุณมีไหวพริบหรือว่าปฏิภาณในการรำมากแค่ไหนครับผมชอบเสน่ห์ของเสียงปี่ครับเป็นเครื่องดำเนินทำนองของวงมโนราแล้วก็เป็นเสียงมีเอกลักษณ์ของปี่ใต้ครับปี่ใต้ใช้กับวงมโนราแล้วก็หนังตะลุงครับผมเสน่ห์ของโนราก็น่าจะเป็นการแสดงที่มีทั้งพิธีกรรมครับแล้วก็การแสดงโชว์ไม่เหมือนภาคอื่นนะครับการแต่งกายการใส่เสื้อแต่งกายเป็นลูกปัดชุดสวยงามแล้วก็ดนตรีเพราะแตกต่างจากภาคอื่นครับผมเสียงดนตรีก็ทับวงโครงจะตีหนักโบแล้วก็กระเทกไปนี่คือสดโครงเพราะฉะนั้นเครื่องดนตรีเหล่านี้มันสะท้อนจิตวิญญาณของคนภาคใต้เราจะร้องรำมีทั้งหวานโบกระชับหนักแน่นเพราะฉะนั้นเอกลักษณ์เหล่านี้มันสะท้อนวิถีชีวิตการบรรเลงครับคนภาคใต้นักเลงพวกนักเลงดนชาตรีเก่งในเรื่องเหล่านี้แล้วก็พอบรรเลงปุ๊บมีการร้องรับทันทีทันควันสำเนียงภาษาออกแล้วก็มีการด้นครับด้นดนตรีด้นสุดแล้วก็เครื่องดนตรีเหล่านี้นะครับมันสามารถจะมีการใช้ปฏิภาณไหวพริบที่สอดคล้องกับกระบวนการรำเพราะฉะนั้นแสดงว่าคนภาคใต้นะครับหนึ่งเป็นคนเรื่องเจ้าแห่งจังหวะมีจังหวะรำประเภทใดบ้างสามารถจะบรรเลงได้หมดแล้วก็สามารถจะเปลี่ยนปรับได้ทันท่วงทีในขณะเดียวกันก็สามารถจะบรรเลงตามจารีตประเพณีได้อย่างชัดเจนโดยเฉพาะเช่นว่าถ้าบรรเลงการเชิญวิญญาณบรรพบุรุษก็บรรเลงเพลงเชิดได้อย่างเชิญครูหมอได้อย่างหนักแน่นแล้วก็รวดเร็วแล้วก็ท้าทายวิญญาณให้เข้ามาหรือว่าบรรเลงประกอบการไร่รำการร้องต่างๆใช่ไหม
นี่คือดนตรีภาคใต้แล้วก็สำเนียง เช่นกันเป่าปี มันจะออกสำเนียงสไตล์ของคนภาคใต้ ถ้าคนภาคกลางมาเป่าปีจะไม่ออกเป็นภาคใต้ครับเพราะว่าสำเนียงภาษาไม่อ ค อ รั ก บแล้วปีแต่ละภาคมันเหมือนกันไหมครับครูเหมือนเราเห็นปีอันนี้ผมคำถามนะบางทีเราเห็นปีมวย ครับ ปีของละครอย่างเงี้ยครับ สำเนียงไม่เหมือนกันนะครับ ไม่เหมือนนะครับ มันอาจจะเป็นปีกลางใช้ปีกลาง แต่ว่าสำเนียงก็ไปตามอัตลักษณ์ของคนเป่าแต่ละคนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าปีมวยก็จะเป่าหนักแน่นอีกแบบหนึ่งถ้าปีพาดก็สำเนียงคนภาคกลางถ้าปีใต้ปีโนรา ครับ ก็ต้องออกสำเนียงภาคใต้ อันนี้คือเป็นเอกลักษณ์ของดนตรี เพราะฉะนั้นคนภาคกลางจะมาบรรเลงดนตรีภาคใต้ให้เหมือนคนภาคใต้ยากครับ แล้วก็ดนตรีเหล่านี้คนภาคใต้เป็นคนคิดประดิษฐ์ ครับ มันก็จะทำด้วยฝีมือด้วยมือของตัวเอง เพราะฉะนั้นเขาจะรู้ว่าเสียงออกยังไง ครับ ใช้ขุดแบบไหนใช้หนังอะไร ซึ่งจะให้สดคล้องพอบรรเลงการแสดงโนราปุ๊บมันก็บรรเลงแล้วมันเข้าไปในอก ใช่ครับ เข้าไปในอกเข้าไปในอกแสดงว่าโอ้โหนักดนตรีเก่งครับ สามารถจะให้ดนตรีเข้าอยู่ในวิถีชีวิตของคนรำด้วยในขณะเดียวกันเขาก็มีความสุขในการบรรเลงด้วยครับ นี่คือเสน่ห์ของคนดนตรีภาคใต้นะครับทำให้ทั้งนักดนตรีทั้งคนรำมีความสุขอยู่ในภวังค์แห่งศิลปะเท่าเทียมกันครับ แล้วผมเชื่อเหลือเกินนะครับด้วยจิตวิญญาณนะครับดนตรีของแต่ละภาคเนี่ยเหมือนคนใต้ บางคนที่ไม่ใช่ลูกหลานโนราใช่ไหมครับครูบางทีไปอยู่กรุงเทพไปอยู่ภาคไหนก็แล้วแต่บางทีได้ยินเสียงปีเนี่ยทั้งที่เขาไม่ใช่สายเลือดนะครับเขาจะรู้สึกคิดถึงบ้าน ครับ คิดถึงปากใต้ เช่นเดียวกันกับคนอีสานถ้าหากได้ยินเสียงแคนเขาก็จะคิดถึงบ้านเกิดของเขานะครับอันนี้ก็เป็นอัตลักษณ์ของภาคใต้ของแต่ละภาคไปนะครับแต่ครูครับหลายคนมองว่าโนราเป็นแค่การแสดงบนเวที แต่ครูเคยบอกว่าผูกพันกับความเชื่อของคนใต้เยอะมาก ครับ โนราในงานบุญหรืองานพิธีกรรมต่างๆเนี่ยครับทำหน้าที่อะไรในชุมชนบ้างครับครูครับ อันดับแรกนะครับหนึ่งสร้างความสมัครสมานสามัคคี ครับ นะครับของลูกหลานของคนภายในชุมชนแสดงว่าใช้ศิลปะของโนราเนี่ยครับเขาเรียกว่าสร้างประทัดฐานทางสังคม คือเป็นกลวิธีในการสมัครสมานของพี่น้อง ครับ ใครที่พี่น้องรักสมัครสมานสามัคคีอันต้องจัดพิธีกรรม โดยใช้ดนตรีโนราเป็นตัวเชื่อม ครับ สร้างความสุขแล้วสร้างพิธีกรรมให้เขาเกิดภวังค์แห่งเดียวกันนะครับ อันนี้คือสร้างพิธีกรรมนะครับที่แสดงถึงความรักผูกพันคนในตระกูล ครับ อันที่สองสร้างความบันเทิงครับนะครับนอกจากว่าพิธีกรรมและโนราสามารถจะสร้างความสุขให้คนทั่วๆไปเช่นได้เห็นศิลปะของการแต่งกายที่สวยงาม ครับ ได้เห็นกระบวนท่ารำเห็นการขับร้องการบรรเลงดนตรี หรือว่าการนำศิลปะของโนราไปใช้ในการขับร้องเพลงไทยลูกทุ่งในต่างๆในการแสดงว่าโอ้ศิลปะของโนรานี่สามารถจะสอดแทรกเข้าไปในศิลปะทุกแขนงได้ ครับ นะครับนี่อันที่สามก็เรื่องของโนราสามารถจะสะท้อนพระพุทธศาสนาคำสั่งสอนทางพระพุทธศาสนาได้ในบทกรรมพระนรา 12 บทนะครับ ครับ จะสอนคนนะครับที่มาชมนะครับให้มีความรู้หลากหลาย เช่น ความกตัญญูกตเวทีนะครับ ครับ การเคารพครูบาอาจารย์การเคารพพ่อแม่ ครับ และการรู้จักเพียงพอหรือว่าการรักสมัครสมานสามัคคีหรือว่าความรักของหนุ่มสาวที่การทนุถนอมน้ำใจ ซึ่งอยู่ในบทโนราทั้งหมด ครับ อันนี้คือการอบรมสั่งสอนคน ครับ อันที่สามก็มันสามารถจะแสดงตัวตนของคนคนนั้น ครับ ได้อย่างชัดเจนนะครับ เพราะเขามีศิลปะการแสดงโนรานี้สามารถจะสะท้อนบุคลิก ความมั่นใจให้ศิลปินแต่ละคนได้แสดงได้อย่างเต็มที่ ครับ และในขณะเดียวกันก็สามารถจะให้คนที่มาชมนั้นเหมือนกับเขาเนี่ยอยู่ในคณะเดียวกันกับศิลปินโนราด้วยครับ ครับตอนนี้นะครับเรารู้แล้วว่ามโนรามีหลายสายนะครับแล้วก็มีหลายคณะ มีทั้งการแสดงทั้งโรงครู ทั้งโรงดนตรีโรงโบราณตรงนี้เนี่ยครับครูที่ผมพูดเอ่ยมาเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงครับคุณครู ศิลปะการแสดงโนรานะครับทุกคนช่วยกันรักษาคนละไม้คนละมือครับ ครับ นี่เป็นลักษณะพิเศษ ครับ เพราะฉะนั้นพอทุกคนช่วยกันรักษาทุกคนพยายามจะสร้างศิลปะ ครับ ให้เกิดขึ้นให้มีความงดงามไปตามความถนัดของกลุ่มชน ครับ เช่น พิธีกรรมก็แสดงว่าเรามีจารีตประเพณีที่มีการบรรเลงดนตรีประกอบพิธีกรรมเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ ครับ อันนี้ก็รักษาไปบันเทิงโอ้ให้คนสนุกสนานบันเทิงมีการสอดแทรกกระบวนการรำแตกต่างหลากหลายชุดสวยงามเวทีฉากก็เวทีคอนเสิร์ตก็มีการแสดงมีนักแสดงเยอะมีดนตรีเข้ามาผสมผสานมีการขับร้องมีการแสดงเรื่อง แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนการแสดงให้ทันสมัยรวดเร็วโอ้นี่แสดงว่าศิลปินโนรานะครับใช้ภูมิปัญญาโนราไปพัฒนาต่อยอดให้ทุกๆคนนะครับ
รู้จักโนราผ่าน ครับ ศิลปะแต่ละประเภทที่เขาอุตสาห์สร้างสรรค์มา นี่เป็นข้อดีครับ ข้อดีของโนราครับแสดงว่าโนรามีองค์ความรู้ที่สามารถให้คนทุกรุ่นทุกสมัยนี้นำไปประยุกต์ปรับใช้ให้กับวิถีชีวิตของคนเหล่านั้นได้ครับเพราะฉะนั้นโนราเลยสามารถจะเข้าถึงชุมชนเด็กเยาวชนทุกระดับ ตั้งแต่คนในอดีตจนถึงวัยรุ่นปัจจุบันครับนะครับ อันนี้สิ่งที่ผมอยากจะถามแล้วก็เป็นสิ่งที่ผมอยากจะถามส่วนตัวผมอยากรู้มากเลยครับ ความทรงจำกว่าที่คุณครูจะเป็นคุณครูธรรมนิตที่มีลูกศิษย์ลูกหาทั้งประเทศแบบนี้ครับทั้งทั่วภาคใต้เนี่ยครับความทรงจำแรกเกี่ยวกับมโนราของครูเนี่ยครับไม่ทราบว่าเป็นภาพแบบไหนครับ โอ้แม่พาไปหาตายายครับคือเนื่องจากลุงเป็นคนทรงครับทรงประจำบรรพบุรุษแม่พาไปกราบไหว้ครับ เขาเรียกกลัวครับกลัวเพราะว่า กลัวประกันประทับทรงแต่ลึกๆกันก็มันได้ยินเสียงดนตรี มันไพเราะด้วยอยากจะไปลังเลครับมันก็เลยเกิดความประทับใจพอเล่นโรงครูแม่ก็ต้องพาไปกราบไหว้ตายายครับ เรามีเชื้อสายอยู่ มี แล้ เชื้อสายว ครับ ลุงเป็นคนทรงครับ ครับ แต่ว่าบ้านไม่ได้เป็นโนราคนนี้คือความผูกพันอันดับแรกพอตอนหลังพอโตขึ้น อยากจะรำโนรา หรือตระเวนหาครูโนรา ที่มีชื่อเสียงอยากจะรำอยากจะฝากตัวนะครับนั่นก็เลยเป็นความประทับใจเลยหาครูได้มาเจอครูสาโรธกับท่านขุนอุปถัมภ์นารากรก็เลยได้เรียนรู้ครับ แล้วก็คราวนี้ก็ศึกษาความรู้ตามความถนัดของตัวเองมาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นแต่ว่าที่บ้านนั้นก็เคารพบูชาในบรรพบุรุษ เนี่ยครับคุณผู้ชมครับจากเด็กที่ยืนอยู่หน้าเวทีที่เกิดความสนใจแค่อยากจะไปกราบไหว้ครูหมอโนราจุดไหนที่ทำให้ครูตัดสินใจไปอยู่บนเวทีนั้นเองครับที่อยากจะเป็นโนราแบบเต็มตัวครับผม ได้เห็นอาจารย์สาโรธ ครับ นาควิโรธนะครับซึ่งเป็นครูแล้วก็ท่านขุนอุปถัมภ์นารากรนะครับมารำโนราตอนแรกนะครับมีเพื่อนของพี่สาวครับ อยู่พัทลุงอยู่คนขนุนพี่สุภาริธิรงค์เขาเป็นลูกศิษย์ตาขุนแล้วก็มาที่บ้าน แล้วมาบอกว่าพี่นี่เรียนโนรากับท่านขุนในต่างๆเขาสอนอยู่ที่สตรีฝึกหัดครูแต่เราเป็นเด็กอยากจะเรียน แต่เราไม่มีครูโนราที่ตอนนั้น ตอนนั้นครูอายุเท่าไหร่ครับ อยู่ป .4 ครับ ป .4 โอ้สี่ค ป รับ .4 มัน11 ปีแต่ดาวนะครับก็อยากจะเรียนครับ แต่ก็ไม่มีโอกาสได้เรียนเพราะมันอยู่ต่างอำเภอแล้วพอจบมัธยมครับอยู่มัธยมต้นก็เลยมาหาครูโนราสาโรธแล้วก็มีโอกาสดีคือตอนนั้นอาจารย์สาโรธกับท่านขุนได้ออกรายการส่งเสริมภาษาไทยของอาจารย์จุติวงศ์พงษ์ไพบูลย์ช่อง10พันใหญ่ก็จำได้ครับจำท่ารำบทครูสอนได้ท่านขุนแสดงเรื่องเราจำติดอกติดใจอยากจะมาเรียนครับก็เลยขนขวายมาหาครูครับเมื่อตอนอยู่ชั้นมัธยมปีที่4ในยุคนี้ก็มัธยมปีที่4ครับ ครับวันนั้นนะครับจากที่คนอยากจะแค่ไปฝึกลำครูแค่อยากไปฝึกลำโนราเพราะความชอบ แต่มาทุกวันนี้ครับครูมาเป็นครูที่มหาวิทยาลัย แล้วก็ทำหนังสือทำหลักสูตร สอนโนรา เส้นทางจากคนแสดงไปเป็นคนสอนของครูเนี่ยครับจุดเริ่มต้นคือมาจากอะไรครับ เราเรียนโนรากับอาจารย์สาโรธผ่านทางวิทยาครูสงขลาในอดีตเพราะอาจารย์ก็จะสอนทั้งการรำแบบดั้งเดิมแล้วแนวทางในการสอนเด็กด้วยว่าจะพัฒนาพอเราไปเป็นครูนั้น เราจะมีวิธีการสอนโนราอย่างไงเราก็เห็นอาจารย์สอนแล้วก็อาจารย์ก็มาให้เป็นครูพี่เลี้ยงผู้ช่วยสอนแล้วก็เวลาไปไหนอาจารย์ก็นำเราติดตามหลังไปเราก็จะเห็นกระบวนการเรียนการสอนการถ่ายทอดของอาจารย์คราวนี้พอจบปุ๊บก็ไปเป็นครูแล้วก็ทดลองสอนดูสอนรำด้วยครับรำด้วยกับอาจารย์ด้วยแล้วก็ลองสอนดูด้วยเห็นว่ามันมีประโยชน์ก็เลยปฏิบัติต่อกันมาจนคือความเชี่ยวชาญชำนาญ40 กว่าปีครับแล้วก็มีการพัฒนาครับเรื่องการเรียนการสอนแล้วก็เห็นว่าองค์ความรู้โนรานี่มีประโยชน์ครับเมื่อเราได้รับประโยชน์จากการแสดงโนราในทั้งวิถีชีวิตของเราที่ได้ดีก็เพราะโนราครับก็เลยอยากให้ความรู้เหล่านี้ไปอยู่กับคนอื่นบ้างกับที่เราได้รับก็เลยนำความรู้นั้นไปลองทำเป็นหลักสูตรดูซิว่าถ้าสอนเด็กประถมจะเป็นยังไงมัธยมเป็นยังไงอุดมศึกษาเป็นยังไงนะครับโดยที่มีครูเป็นที่ปรึกษาก็เลยนำโนราไปพัฒนาเป็นหลักสูตรระดับประถมศึกษามัธยมศึกษาอุดมศึกษาแล้วก็ทำหนังสือตำราต่างๆตามความรู้ที่เราได้รับการถ่ายทอดแล้วก็มีการปรับปรุงนะครับเช่นในเรื่องของการฝึกอบรมบ้างหรือว่าการ
ทำศาสตร์โนราที่เป็นเอกลักษณ์ต่างๆ เพื่อจะให้เห็นว่าคุณค่าของโนรานั้น ครับ มันสามารถจะต่อยอดพัฒนาไปหลากหลายรูปแบบ ทีนี้เราได้ทราบเกี่ยวกับชีวิตความเป็นมาการเป็นโนราของครูมาแล้วนะครับโหครูครับบ้านหลังนี้สถานที่ยิ่งสวยมากเลยครับ ตัวผมเองเนี่ยเคยเห็นตามมิวสิกเพลงวิดีโอตาม YouTube ตามสถานที่ต่างๆ ซึ่งผมอยากจะทราบความเป็นมาของบ้านโนรา 168 ว่าความเป็นมาเป็นไปของที่นี่เป็นยังไงครับครูครับ อ๋อครับบ้านนี้ก็คือเดิมทีเดียวนะครับเป็นบ้านของคุณธีรพจน์จรุนศรีของมูลนิธิสิคารินเพื่อการพัฒนานะครับเนื่องจากว่าท่านนี่ชื่นชอบในศิลปะ แล้วก็ท่านเป็นชาวสงขลาแล้วก็เห็นว่าอ๋อศิลปะการแสดงโนรานี่มีคุณค่าต่อทุกๆคน แล้วก็พอดีโนราได้รับการยกย่องจากยูเนสโกว่าเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของมวลมนุษยชาติเพราะฉะนั้นเราก็เลยน่าจะใช้บ้านเหล่านี้ให้มีประโยชน์ต่อเยาวชนคนทั่วไปทั้งคนในพื้นที่แล้วก็คนต่างชาติที่มาเที่ยวเมืองสงขลาก็เลยอยากจะให้บ้านเหล่านี้เป็นแหล่งเรียนรู้นะครับทางด้านศิลปะการแสดงโนราของทุกๆคนนะครับก็เลยอนุญาตให้ครูธรรมนิตนะครับ มาใช้บ้านหลังนี้เป็นแหล่งเรียนรู้ แล้วก็ให้คนทั่วไปที่ได้มาเที่ยวสงขลาให้เยาวชนนะครับได้มาศึกษาหาความรู้บ้านหลังนี้เป็นเบื้องต้นก่อนที่จะศึกษาโนราในขั้นลึกต่อๆไปครับ จุดเริ่มต้นก็มาจากปีหนึ่งครับได้เรียนโนรากับอาจารย์ธรรมนิตครับ ก็เลยได้เข้ามาอยู่ในเอกในชั้นปีที่2ครับเรียกเข้ามาในเอกโนราครับจริงๆก็เรียนรำมาตั้งแต่มัธยมครับก็เลยชอบที่จะรำครับแล้วก็แบบรู้สึกว่ามันเป็นทางที่ใช่ครับรำทำบทครับเมื่อกี้กับครูในการรำทำบทจะมีความยากง่ายในการต้องร้องเองรำเองครับแล้วก็ต้องรู้จักในการตีท่าตามคำครับแบบบทนี้ต้องตีท่าเป็นท่านี้อะไรแบบนี้ครับโนราพื้นฐานนะครับที่แบบทุกคนในภาคใต้ต้องรู้จักแล้วก็เป็นเรียกว่ารากเหง้าของชาวใต้ดีกว่าครับใช่ครับที่ทุกคนต้องรู้จักแล้วก็รักษามันไว้ครับเพราะว่าตอนนี้ก็ขึ้นเป็นมรดกโลกแล้วด้วยครับก็ได้มีการเรียนรู้ตั้งแต่เมื่อโรงเรียนเก่าค่ะก็เลยได้มารำมโนราจนถึงทุกวันนี้ค่ะกับคุณครูธรรมนิตต่างค่ะได้มาเรียนรู้จริงๆก็คือส่วนมากหนูจะรำโนราเลยค่ะไม่ค่อยได้รำนาฏศิลป์ก็จะได้เรียนรู้ทางด้านโนราซะมากกว่าการรำมโนราจะแข็งแรงกว่าค่ะกับนาฏศิลป์เพราะว่านาฏศิลป์จะอ่อนช้อยกว่าจัดการตัวเองให้ดีค่ะแบ่งเวลาเรียนกับเวลาซ้อมค่ะส่วนมากจะซ้อมช่วงเย็นหลังเลิกเรียนค่ะเพื่อให้ไม่กระทบกับเวลาเรียนของเราก็ต้องพัฒนาอีกค่ะเพราะว่ายังไม่เก่งมากพอความฝันก็อยากเป็นคุณครูค่ะสอนเด็กๆรำมโนราหรือว่าสืบทอดน้องๆให้มีมโนราคงอยู่ไปนานๆค่ะก็รู้สึกอบอุ่นค่ะเพราะว่าคุณครูก็ได้ให้มาเรียนรู้ที่บ้าน168ได้มาร้อยลูกปัดได้มาซ้อมรำมโนราหลายๆอย่างค่ะตอนแรกเนี่ยซ้อมกระบวนการรำก่อนครับพอหลังจากเขารำจนเชี่ยวชาญก็จะมาสอนการรำทำบทเบื้องต้นครับเป็นรำทำบทสีโตผันหน้าซึ่งเป็นกระบวนการรำที่พัฒนามาจากการรำพื้นฐานนะครับเพราะฉะนั้นนี้เป็นการพัฒนาให้คนที่เรียนโนรานั้นมีทักษะในการรำการร้องที่มีความเชี่ยวชาญมากยิ่งขึ้นครับฝึกการโต้ตอบกันครับเช่นว่าการโต้ตอบกันระหว่างผู้นำในการรำกับนางรำนะครับหรือว่าคนที่เป็นตัวหลักในการได้รำในชุดนี้ใช่ไหมครับก็จะเป็นแม่บทในการถามเนื้อร้องต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็มีปฏิภาณไหวพริบในการใช้คำมาขับร้องและเจรจาแล้วก็คนที่เป็นคนที่รำร่วมกันก็คอยจะดูว่าเขาถามอะไรจะได้ตอบแต่ว่าเป็นในลักษณะของทำนองกลอนโนราครับ
ปกติแล้วการรำพื้นฐานต่างๆก็ใช้เวลาอย่างนั้นก็เป็นปีครับจึงเกิดความสวยงามเชี่ยวชาญในบทร้องในท่ารำแล้วก็ส่วนการรำสีโตพันหน้าหรือว่าการรำทำบทนี้ก็คืออาจจะใช้เวลาประมาณสัก1 เดือนหรือ2 เดือนนะครับในการพัฒนาทักษะในการรำในปฏิบัติไหวพริบในการตีท่ารำครับซึ่งแสดงว่าเขามีพื้นฐานในการรำมาดี และจึงสามารถจะต่อท่ารำในชั้นต่อไปได้ครับนอกจากศิลปะการแสดงโนราเนี่ยครับมีการใช้สรีระร่างกายที่เป็นแบบฉบับ ซึ่งมีความงดงามของท่าทางต่างๆ เพราะฉะนั้นการยืดหยุ่นของร่างกายจะเป็นส่วนช่วยทำให้ท่ารำโนรามีความงดงามและมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่ามีท่าพื้นฐานหลายๆท่าแสดงถึงการฝึกหัดที่เป็นพิเศษโดยเฉพาะนะครับแต่ว่าไม่มีการฝึกหัดเป็นพิเศษก็ไม่สามารถจะทำท่าเหล่านี้ให้เกิดความงดงาม เพราะฉะนั้นในอดีตครูโนราก็มีแบบฉบับในการฝึกหัดดัดร่างกาย เพื่อให้เกิดความสวยงามสอดคล้องกับท่ารำโนราเช่นการดัดเขนใช่ไหมครับการดัดเขนนะครับเช่นอันนี้นะครับอันเด็กเขาจะเมื่อก่อนจะไม่รู้ว่าวิธีการฝึกหัดดัดยังไงก็จะกดคอแล้วก็จับข้อมือให้กำมาแล้วก็ฟลิกท้องเขนเขานะครับเพราะเป็นช่วยในเรื่องของลีลากระบวนการรำครับมันจะมีความแข็งแรงและความอ่อนช้อยทั้งสองข้างนะครับพลิกตรงนี้อาจจะเจ็บครับเพราะตอนหลังอาจจะไม่เจ็บพลิกเลยครับแรงๆนะครับถ้าเขารู้หลักทำให้ท่าเขาสวยมากยิ่งขึ้นนะลองเอาถึงก็จะทำได้เองครับเราต้องใช้วิธีการฝึกถ้าเขาไม่รู้จักหลักเขาจะไม่สามารถจะทำให้เกิดความสวยงามคมชัดได้นี่คือเห็นว่ามือไม้ก็ในการฝึกดัดใส่ในกะลาอะไรต่างๆนะครับหรือว่าการดัดขาอันนี้คือการฝึกให้ร่างกายมันมีความอ่อนโค้งและมีความแข็งแรงสอดคล้องกับเวลากระบวนการรำการเอ็นอกการย่อหน้าที่เป็นเอกลักษณ์นะครับย่อลงจับเลยจับห้อยลงยกขาห้อยลงมาจับเลยโยนเลยโยนเลยเพราะฉะนั้นเวลาแสดงท่าทางต่างๆเขาเลยมีเอกลักษณ์มีลักษณะพิเศษที่อาจจะสวยงดงามกว่าคนอื่นเป็นการยกอีกครั้งฉะนั้นเขาจะทำท่าพื้นฐานท่าขี้โหนนนะครับขึ้นขี้โหนนเนี่ยนี่คือท่าแม่ท่าขี้โหนนร่อนรำใช่ไหมครับนี่คือต้องให้ท่าแบบนี้จะรำที่ทิ้งตุ้ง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 ทิ้งนี่คือแม่ท่าที่เป็นท่ามาตรฐานเราไปพลิกเพลงครับจะดินผัดก็เร็วโชว์พลิกเพลงเพื่ออวดทักษะดินผัดก็เกี่ยวกับโอ้ยนะเข้าใกล้มุนทิ้งตุ้งทิ้งตุ้งตุ้งกินนอนให้อีกข้างนึงเอาลงอีกข้างนี้โยนลงจับถ้าขึ้นหยิบเข้าควายเลี้ยวลงคุกเขานั่งนอนถ้าขี้หนอนน้อยคือพัฒนาการประยุกต์ขึ้นมานะครับครับตัวนี้คือเขาสรีระของเขายังไม่สวยก็เลยมาตกแต่งให้มันสวยขึ้นดัดให้มันถูกต้องขึ้นให้มันสวยขึ้นว่าจะสวยงามยังไงครับเมื่อก่อนเขาโอนตามธรรมชาติเขาฝึกโดยไม่มีหลักนะครับมันต้องเอ็นอกยืดหน้าแล้วก็ฉีกขาให้เต็มที่อันนี้เป็นท่าพื้นฐานของเราท่าเทวดาครับแต่ว่าความจริงศัพท์เฉพาะคือลงจากเขาควายขาเขาในต้องได้เหลี่ยมครับยืดเก็บนะครับมันเก็บถามมุนคางด้วยมุนคางเก็บนี่การเคลื่อนเท้าหยุดเก็บมันเพราะฉะนั้นหลังก็ต้องสวยด้วยต้องเอ็นด้วยครับนะแล้วต้องถอยหลังลบอีกครับมันลบครับมันหยุดต้องไปท่าเต่าครับเดี๋ยวเอาท่าเต่าเราใช้ในการรำตีบทหรืออวดความทักษะเฉพาะเป็นท่าเรื่องความอ่อนตัวครับนอนดินผัดข้อเร็วท่าเต่าครับท่าเต่าลุดมาเข้าควายมันต้องอันมือจะต้องเป็นเอกลักษณ์คือเขาควายโกนถ้าเขาควายไม่สวยท่านไม่สวยครับ
จีบที่จีบหมุนเข้าควายจีบปั๊บเถ่งตุ้ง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 หยุดถ้าเราจะพลิกเพลงเดี๋ยวตอนอดีตครับขึ้นมาแล้วก็ต้องครับต้องฝึกเรื่อยนะครับนี่เป็นเรื่องของการสร้างกระบวนการรำให้เกิดความสวยงามและน่าสนใจมากยิ่งขึ้นต้องใช้เวลาครับเข้าไปจีบเข้าไปกินโนดน้อยประยุกต์ครับจีบเข้าไปแก้มตรงครับมือควายห้อยลงไปมือควายจีบหวาดเข้าควายต่อไปต่อไปท่านนี้ตรงโอ้ยหอยลงครึ่งเขน1 2 3 4 5 6 7 8 9เอาเปลี่ยนมือดึงหอยลงไปเลย1 2 3 4 5 6หอยเลย7 8ข้างไว้นะข้างไว้ข้างไว้1นะ1ตรงโดยนะออกแบบท่าเพื่อเรียกว่ากระบวนการรำตัวโอนเพื่ออวดทักษะความสามารถพิเศษที่นอกเหนือจากกระบวนการรำแบบอื่นครับเปลี่ยนเร็วเปลี่ยนยกเนี่ยชัดมันชนกันเขาคุกเขาเร็วคุกเขานะเด็กคุกเขาก่อนเนี่ยจีบโดดลงจาก1 2 3โดดปุ๊บหมุนรอบตัวเองเร็ว1 2 3เก็บไป4อย่าพลิกออก1ไป1คุกเขาลงคุกเขาข้างหนึ่งหมุนไปจีบไปนะครับไปเร็วยืดเด้งไว้นั่งตะควายเร็วนั่งเลยนั่งตะควายปุ๊บแกนตึงดูแค่นี้ครับนี่คือในการออกแบบท่าครับการนุ่งผ้าโนราแบบโบราณนะครับเป็นการนุ่งแบบจีบโจงแต่ว่าใช้หางเบนเดิมทีเดียวนะครับผ้าโนรา1 ผืนนี้โนราสามารถจะนุ่งพับม้วนโดยที่ไม่ต้องใช้เข็มใช้ได้นะครับกลายเป็นผ้านุ่งโนราสำเร็จรูปนะครับที่สามารถจะแต่งตัวในช่วงล่างที่เหมาะกับสนับโพลหรือว่ากางเกงแล้วก็นุ่งผ้าแบบจีบโจงหางเบนนะครับซึ่งการนุ่งผ้าแบบนี้ทำให้การเคลื่อนไหวโนรานะครับสามารถจะยกขาหรือว่าแยกขาไปในส่วนต่างๆได้อย่างสะดวกนะครับโนราเรียนแบบเครื่องแต่งกายของกษัตริย์ในสมัยโบราณเพราะฉะนั้นก็จะมีเอกลักษณ์ของที่เป็นเครื่องทรงเช่นต้องสวมเสื้อครับสวมเสื้อแล้วก็มีสนับเพลามีผ้านุ่งและผ้าห้อยหน้าห้อยข้างแล้วก็ต้องมีสังวาลทับสวงนี่คือเป็นเอกลักษณ์ของเครื่องทรงกษัตริย์ในอดีตคนจะแต่งกายก็ต้องบริกรรมคาถาแล้วก็ว่าคาถาแล้วก็แต่งครับผ้าห้อยข้างในวันนี้ผ้าห้อยผ้าหลากสีครับปั้นหนึ่งครับปีกครับนาราศีขึ้นมาเทนในอดีตบางท้องถิ่นเรียกว่าหางครับเพราะว่ามันทำเหมือนกับหางนะความจริงก็คือปีกครับเครื่องแต่งกายโนราก็เสร็จสมบูรณ์แบบนี้นะครับต่อไปก็เป็นเครื่องประดับนะครับกำไลต้นเขนกำไลปลายเขนนะครับเล็บจะใส่ลำดับสุดท้ายถ้ามีครูโนราเขาสวมเสื้อให้ก็ต้องให้บริกรรมคาถาโกนยกมือไว้
โนราจะมีการแต่งกายที่เลียนแบบเครื่องทรงกษัตริย์ในอดีตเพราะฉะนั้นอุปกรณ์การแต่งกายที่สำคัญต้องสวมเสื้อแล้วก็มีสร้อยโคแล้วก็สังวาลแล้วก็ทับซวงแล้วก็ปีกนกเอ็นมีป้าเหน่งแล้วก็ที่สำคัญมีผ้านุ่งมีสนับเพลาครับแล้วก็ผ้าห้อยหน้านะครับห้อยข้างนะครับแล้วก็ผ้าห้อยนะครับแล้วก็กำไลต้นแขนปลายแขนกำไลแล้วก็มีสวมเล็บแล้วก็มีพัฒนามาก็คือมีปิ้งโคนะครับมีปิ้งโคกับหลังนั้นกับตามีปิ้งโคนะครับแล้วมีปิ้งสะโพกแล้วก็มีปีกเพิ่มขึ้นมาแล้วก็จนเล็บนะครับอันนี้คือเอกลักษณ์ของเครื่องแต่งกายโนรานะครับซึ่งเพราะฉะนั้นการแต่งกายโนรานะครับไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายแต่งกายรูปแบบเหมือนกันครับเนื่องจากว่าในอดีตนั้นการแต่งโนราใช้ผู้ชายแสดงล้วนแล้ว80 ปีที่ผ่านมาก็มีโนราผู้หญิงเข้ามาร่วมเพราะฉะนั้นเมื่อมีโนราผู้หญิงเข้ามาร่วมแสดงต้องหาวิธีการแต่งกายให้เหมาะสมชุดโนราที่เต็มรูปแบบแล้วก็สามารถจะสวมใส่แล้วจะเห็นเครื่องทรงที่สวยงามเพราะฉะนั้นเมื่อมีวัตถุดิบก็คือมีลูกปัดที่ราคาถูกและหาซื้อได้ง่ายก็มีการพัฒนาเครื่องแต่งกายให้เกิดความสวยงามสมบูรณ์เป็นเอกลักษณ์มาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ เรื่องต่อไปก็คือเรื่องยูเนสโกครับครูอันนี้ผมอยากจะทราบว่าที่มาที่ไปหรือครูช่วยผลักดันในเรื่องนี้ยังไงบ้างครับครับเกี่ยวกับศิลปะการแสดงโนราสู่ยูเนสโกนะครับอันดับแรกครับเนื่องจากว่าโนรานะครับของเรานะครับมีองค์ความรู้ที่เยอะมากแล้วก็กรมส่งเสริมวัฒนธรรมขึ้นทะเบียนโนรานะครับอยู่ในทะเบียนมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของประเทศซึ่งสอดคล้องกับทะเบียนมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของยูเนสโกด้วยเพราะฉะนั้นเราก็มีโนราเป็นสาขาศิลปะการแสดงส่วนหนึ่งอยู่ในทะเบียนมรดกภูมิปัญญาคราวนี้พอเรามีองค์ความรู้เยอะกรมส่งเสริมวัฒนธรรมเห็นว่าศิลปินโนราเนี่ยเขาปฏิบัติอยู่ในวิถีชุมชนนี้มาอย่างยาวนานสิ่งใดสิ่งให้กำลังใจในเรื่องของการปฏิบัติสืบทอดเช่นว่าทุกที่มีการปฏิบัติแสดงโนราโรงครูด้วยตัวของศิลปินโนราเองชาวบ้านเองแล้วก็มีการแสดงโนราเพื่อความบันเทิงแล้วก็สนุกสนานแล้วมีการแสดงโนราคอนเสิร์ตเหล่านี้ทุกคนช่วยผลักดันโนราให้เกิดความเข้มแข็งแล้วยั่งยืนอยู่ในชุมชนและมันเป็นองค์ความรู้แล้วก็นี่เขาต้องการนี่ที่โนราภาคใต้เขาปฏิบัติ300 กว่าคณะในภาคใต้จะทำยังไงให้ยูเนสโกรู้ว่าโอ้ประเทศไทยภาคใต้มีศิลปะที่มีคุณค่าอยู่ก็เลยมีการตั้งคณะกรรมการทำวิจัยกับโนราเพื่อนำเสนอตั้งแต่พศ 2559 ครับ59 60 61 62ก็ผมกับอาจารย์พิทยาบุตรสรารัตน์ซึ่งท่านเป็นประธานในการรวบรวมข้อมูลนะครับแล้วก็อาจารย์เบญจวรรณนะครับเป็นนักวิจัยแล้วก็อาจารย์หัตถยและผม4 คนช่วยกันเก็บรวบรวมข้อมูลโนราแต่ว่าเราต้องได้รับการอนุญาตจากศิลปินโนรายอมรับก่อนว่าเพราะไปที่ตรังไปพัทลุงมาสงขลาปัตตานีนครต้องให้ศิลปินโนราเหล่านี้ยกมือแล้วก็บอกว่าอนุญาตให้เรานำข้อมูลโนราสู่มรดกภูมิปัญญาก็ได้รับการยอมรับก่อนว่าอนุญาตเพราะว่าศิลปินโนราทุกท่านเป็นคนปฏิบัติเราฐานะเป็นตัวแทนก็เลยได้รับการอนุญาตก็รวบรวมข้อมูลครับนะครับรวบรวมข้อมูลก็นำเสนอกรมก่อนแล้วก็ครั้นี้ก็มีกรรมการพิจารณาทำอยู่4 ปีครับปีที่3ครับก็ข้อมูลเสร็จเรียบร้อยก็ทดลองเรียบเรียงมีการปรับปรุงแล้วก็แปลเป็นภาษาอังกฤษด้วยแล้วก็ยูเนสโกจะมีคำถามอยู่15 คำถามให้เราตอบคำถามนี้ได้นะครับโนราก็ตอบคำถามไปแล้วก็มีการแปลภาษาอังกฤษแล้วมีภาพสำคัญ10 ภาพนะครับแล้วก็มีวิดีโอ5 นาทีที่เล่าเรื่องโนราได้แล้วก็ทำรวบรวมข้อมูลไปแล้วก็นี้ก็จะมีกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิของกรมส่งเสริมนะครับจะนำข้อมูลเหล่านี้นะครับขึ้นเสนอต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมโดยตอนนั้นเขาอนุญาตให้อาจารย์ธรรมนิษฐ์เป็นคนนำเสนอเพราะว่า1เราเป็นศิลปินด้วยเรามีความรู้ทางด้านโนราเลยด้วยสามารถจะอธิบายแล้วถ้าเขาซักถามทรงเถยเราสามารถจะบอกได้ก็ได้นำเสนอรัฐมนตรีแล้วก็ในที่ประชุมบทใหญ่ครับก็ในสุดก็ทุกคนเข้าใจแล้วเห็นว่าข้อมูลโนราสมบูรณ์ก็เลยก็
ขออนุญาตรัฐบาลว่าจะขอนำโนราข้อมูลโนราเสนอสู่ยูเนสโกโดยที่มีกรรมการของยูเนสโกจากประเทศไทยครับเป็นคนเก็บรวบรวมข้อมูลแล้วก็นำเสนอแทนครับ2559 60 61 62ส่งนะครับส่งไปแล้วก็รอครับ ครับ 62 เสร็จต้องรอคิว แล้วก็รอกรรมการเขาพิจารณาว่าประชุมครั้งที่หนึ่ง ครับ ข้อมูลเรียบร้อยไหมถ้าไม่ร้อยให้กลับมาแก้ ครับ บอกว่าโนราผ่านครับข้อมูลเขาไม่สงสัยพร้อมสมบูรณ์ อันที่สองก็เข้าไปอีกมีจุดไม่ว่าที่ให้มาแก้ไม่มีครับในสุดก็เข้าโบสถ์ครั้งสุดท้าย ครับ 2564 ครับก็รอตัดสินในสุดก็กรรมการยูเนสโกก็มีมติตกลงให้โนราเป็นมรดกภูมิปัญญาของมวลมนุษยชาติครับ Yes, I see no objections. Therefore, I would like to adopt it. And congratulations. Congratulations. เมื่อ 15 ธันวาคม 2564 ซึ่ง ครับ อันนี้เป็นสิ่งที่มีความภาคภูมิใจเนื่องจากว่าศิลปินโนราทุกคนที่เขาอุตส่าห์สืบทอดมานะเขาได้มีกำลังใจว่าโอ้โหที่เราอุตส่าห์สืบทอดนั่นคือเป็นมรดกของโลกนะครับไม่ใช่ของคนภาคใต้อย่างเดียวเพราะฉะนั้นโอ้เมื่อเป็นมรดกโลกเพราะฉะนั้นทุกคนก็มีความภาคภูมิใจที่จะสืบทอดโต ครับ แล้วก็ถามว่าทำไมโนราจึงได้รับการยกย่องจากยูเนสโกหนึ่งชาวบ้านเป็นผู้สืบทอดเองครับ ครับ ชาวบ้านแต่ละชุมชนเป็นผู้สืบทอดสองโนรานี่มีทั้งเรื่องของวรรณกรรมครับ มีเรื่องของดนตรี ครับ มีเรื่องของหัตถกรรม มีเรื่องของท่ารำแล้วก็มีเรื่องของพิธีกรรมความเชื่อ หลากหลายมรดกภูมิปัญญาครับเพราะฉะนั้นก็เห็นนี่ก็เป็นสิ่งที่ยูเนสโกว่าโนรามีคุณค่า เพราะฉะนั้นเป็นการแสดงพื้นบ้านของภาคใต้ของประเทศไทยแล้วก็ของโลกครับที่มีองค์ความรู้ทางวัฒนธรรมนี่เพียบพร้อมสมบูรณ์ แล้วก็สืบทอดโดยชาวบ้านครับ แล้วก็ยังยืนหยัดตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเพราะฉะนั้นชาวบ้านทุกคนในภาคใต้โดยเฉพาะศิลปินโนราครูหมอโนราตายายโนรา แล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องเขาถือว่าเป็นผู้ถือครองนะครับ ครับ ผู้ถือครองทุกคนมีความภาคภูมิใจว่าโนราคือมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของมวลมนุษยชาติครับ ครับ4 ปี 5 ปีเกี่ยวกับการรวบรวมทำวิจัยข้อมูลต่างๆเนี่ยครับวันที่เขาประกาศว่าโนราเป็นมรดกโลก ครูลุ้นมากไหมครับ แล้ววันที่ได้เนี่ยครูมีความรู้สึกยังไงบ้างครับ วันนั้นคือผมก็มีการประชุมใช่ไหมครับประชุมใหญ่อยู่ที่ต่างประเทศตอนนั้นช่วงโควิดพอดีออนไลน์กันครับ แล้วก็โชคดีได้รับเกียรติจากกรมส่งเสริมวัฒนธรรมท่านอธิบดีครับให้อนุญาตให้ไปร่วมฟังที่กรุงเทพมหานครด้วย ครับ ที่หอประชุมของกรมส่งเสริมตอนนั้นก็ลุ้นกันครับว่าจะเป็นยังไงพอถึงคิวประกาศครับว่าจากกรรมการอ่านว่าเป็นภาษาอังกฤษว่าอนุญาตให้อโนราเป็นมรดกภูมิปัญญาก็เฮกัน เฮกันทั้งโลกรอยดีใจครับ ครับ ร้องครับเพราะว่าศิลปะโนรานั้นโนราทุกๆคนเขาดีใจภาคภูมิใจมาก เพราะว่าเขาอุตส่าห์สืบทอดอนุรักษ์ แล้วก็เป็นสิ่งที่ทุกคนต่างช่วยกันทำเพราะฉะนั้นทุกคนควรจะภูมิใจว่าเป็นสิ่งที่มีคุณค่าผมก็ถึงแม้ว่าจะได้ทำไปเลยคราวนี้พอโนราได้เป็นมรดกภูมิปัญญาก็สบายใจตายนอนตาหลับเลยครับเพราะถือว่าเราทำสิ่งที่มีประโยชน์ต่อภาคใต้ต่อประเทศต่อโลกได้อย่างเสร็จสมบูรณ์แล้วครับถือว่ามีความสุขแล้วครับ ครับ มีความสุขที่สุดเลยครับตอนนั้นครับ ครับทีนี้ครูครับหลังจากได้ไปแล้วเนี่ยเรามีแผนที่จะต่อยอดยังไงต่อบ้างครับครูครับ อันดับแรกครับ เราต้องประกาศให้ศิลปินโนราทุกคนเกิดความภาคภูมิใจในตัวศิลปินก่อนครับ ทุกคนมีคุณค่ามีความสำคัญ เพราะฉะนั้นทุกคนคือเป็นมรดกภูมิปัญญาของโลก ครับ สืบทอดสิ่งเหล่านี้ต่อเนื่องไปสองก็จะมีหน่วยงานต่าง ครับ เริ่มจะเห็นความสำคัญของ ครับ ศิลปะการแสดงโนราเข้ามา ในสุดก็ทุกๆอย่างก็มาช่วยให้ศิลปินโนรานะครับ ครับ มีกำลังใจในการสืบทอดนะตั้งแต่ศิลปินรุ่นใหม่ก็มีความขยันหมันเพียรในการหาความรู้ใหม่ๆเพื่อเขาจะเป็นตัวแทนตัวถ่ายทอดต่อไป ครับ ในสองหน่วยงานของรัฐของเอกชนหรือว่าองค์การต่างๆ ก็มีแนวทางในการสนับสนุนมากยิ่งขึ้น3ก็กิจกรรมการแสดงต่างๆ ก็โนรามีถี่มากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าได้รับการยกอันนี้ก็
ตัวศิลปิน ใช่ครับ นะแล้วก็คนจะชื่นชอบศิลปะโนราแล้วสามารถเอาศิลปะโนราต่อยอดไปหลากหลายมากยิ่งขึ้น เพลงละครการแสดงร่วมสมัยหรือว่าศิลปะต่างๆ ก็จะใช้ภูมิปัญญาโนราทำให้ทุกคนภาคภูมิใจว่านี่แหละโนราที่เรารับการสืบทอดนั้น มันสามารถจะต่อยอดได้หลากหลาย ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ทำให้โนราเปิดกว้างมากยิ่งขึ้น แล้วก็สามารถให้คนทั่วโลกเข้ามาเรียนรู้โนรา ครับ ได้อย่างง่ายและรวดเร็วแล้วก็โนรามีเสน่ห์อย่างหนึ่งนะครับ โนราแตกต่างกันแต่ละสายตระกูล นั่นคือความสวยงามครับ ครับ ที่มันเกิดอยู่ในโนรา แล้วก็โนราสามารถจะเข้าถึง ครับ ได้อย่างทันท่วงทีถ้าครูโนราเป็นผู้อนุญาต ไม่ต้องรออธิบดีไม่ต้องรอผู้กำกับ ไม่ต้องรอผอ ครับ ถ้าครูโนราอนุญาต ทุกคนเข้าถึงโนราได้เลยครับ ครับ นี่คือเสน่ห์ของโนรานั้นแล้วก็ศิลปะการแสดงโนรานี่ครับมันมีประโยชน์ต่อทุกคนถ้านำองค์ความรู้เหล่านี้ไปใช้ทำให้ชีวิตมีความสุข แล้วก็มีความยั่งยืน แล้วก็ทำให้วิถีชีวิตเศรษฐกิจความเป็นอยู่ดีขึ้นเหมือนกับที่ศิลปินโนราแต่ละคนเขาปฏิบัติและดำรงชีพอยู่ครับนี่คือคุณค่าของโนราที่ยูเนสโก ครับ เขายกย่องครับ ครับแต่ตอนนี้นะครับโนราไม่ใช่ได้รับความนิยมเฉพาะภาคใต้หรือในประเทศไทยนะครับทราบข่าวว่าครูได้นำโนราเนี่ยไปแสดงต่างประเทศ ครูช่วยเล่าให้ฟังแล้วก็ขยายความเป็นมาเป็นไปตรงนี้หน่อยครับ การที่โนราไปสู่นานาชาติมีหลายทางครับ ครับ หนึ่งตัวศิลปินโนราเองครับบางทีมีเพจมี Facebook เป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษที่เผยแพร่ทาง YouTube ไปต่าง ๆ นี่คือทั่วโลกเหมือนกันนะครับ ครับ อันที่สองก็คนที่ชอบศิลปะโนราแต่ไปประกอบอาชีพ ก็นำเอาศิลปะโนราไปใช้ในรูปแบบต่างๆนี่คือในทางอันที่สามก็ตัวศิลปินไปเผยแพร่ตามโครงการต่างๆ ก็มีโอกาสได้ไปเผยแพร่หลาย ๆ ที่ครับแล้วก็นำศิลปะโนราไปใช้ตามอัตภาพของที่ตนมีอยู่นะครับ ครับ เช่นถ้าไปสอนบ้าง ไปแสดงบ้าง หรือว่าไปจัดนิทรรศการในต่าง ๆ บ้างก็ขึ้นอยู่กับประเทศและหน่วยงานต่าง ๆ ที่เราไปเผยแพร่ครับ ครับ เหมือนกับที่ผมไปที่เวนิสไปเวนิสใช่ไหมครับ ครับ เนื่องจากไปจัดนิทรรศการเสร็จแล้วก็อยากให้คนมาเที่ยวบ้านที่เราจัดนิทรรศการเราเหมือนกับเป็นรถแห่ครับไปร้องบทโนราเพื่อจะเชิญคน ครับ มาเที่ยวที่นี่นะครับ เนตบนั่งแต่พอทบแฟนเห็นสับจองเนใส่นึกจดเนใส่นึกจดเวนิดขัดสนาใส่ชนเวนิดขัดสนาใส่ชนเวนิดขัดสนา หรือว่าไปที่จีนก็ไปร้องบทเป็นภาษาจีน เพื่อให้คนจีนเนี่ยรู้จักเข้าใจศิลปะการแสดงโนรานี่คือ ครับ การนำองค์ความรู้ของโนราไปใช้ให้ทุก ค ครับ นได้ทราบซึ้งสู่สากล ครับ เรียกว่าใช้ภูมิปัญญาที่มีคุณค่านี้ไปปรับประยุกต์ใช้ครับ ครับและสุดท้ายนี้นะครับ ผมอยากให้ครูฝากถึงแฟนๆชาวทีซาวเสียงไทยสู่สากลหน่อยครับ แล้วก็รวมถึงคนใต้เองด้วย คนที่อาจจะเพิ่งเห็นโนราเป็นครั้งแรกในตอนนี้ครับ ศิลปะการแสดงโนรานะครับ จะทำให้ทุกคนนะครับมีความรักมีความสุข แล้วก็สามารถจะนำไปใช้ในวิถีชีวิต ครับ ได้อย่างทันท่วงทีแล้วก็ทุกรูปแบบนะครับ ถ้าหากว่ารู้จักและเข้าใจ ครับ อย่างลึกซึ้ง แล้วก็สามารถจะนำไปปรับประยุกต์ใช้ได้อย่างรวดเร็ว ครับ ทันอกทันใจถ้ารู้จักวิธีการ ครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับทุกคนสามารถจะสัมผัสโนราได้หลากหลายเส้นทางหลากหลายรูปแบบเช่น ถ้ามาบ้านโนรา6 เวทหรือว่าดูไพศาลได้รำในโอกาสต่าง ครับ ๆ ก็เข้าถึงโนราได้อย่างรวดเร็วครับ เพราะฉะนั้นนี้เป็นสิ่งที่มีเสน่ห์มีเอกลักษณ์ของโนรานะครับ วันนี้ต้องขอบคุณ ครับ ครูธรรมนิตมากนะครับ ครับ ที่ได้ให้ความรู้แล้วก็ได้เล่าเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของโนราที่สำคัญได้เปิดบ้านแสนสวยหลังนี้นะครับ บ้านโนรา 168 ครับ นะครับ ผมวันนี้กราบขอบพระคุณมากๆนะครับคุณครูครับสวัสดีครับ ไม่เป็นไรครับสวัสดีครับ แล้วตอนต่อไปนะครับของรายการ P Sound เสียงไทยสู่สากลจะเป็นตอนอะไรนะครับ ไปติดตามรับชมกันนะครับ ส่วนผมวันนี้ไพศาลคุณหนูขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Thank you.